สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสม Sephora เป็นหนึ่งในร้านสกินแคร์ที่แพงที่สุดทุกครั้งที่เดินเข้าไปเนี่ยก็จะต้องเตรียมตัวเจ็บตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีงบจำกัดเนี่ยควรพุ่งตรงไปที่แบรนด์ไหนก่อนแล้วก็ควรเดินหนีเคาน์เตอร์ไหนกันแน่วันนี้เนี่ยอิงก็เลยกลับมาพร้อมวิดีโอจัดอันดับนะครับเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะชอบกันนะครับอิงจะมาให้ข้อมูลเบื้องหลังแบรนด์ที่ไม่มีใครเคยบอกคุณและจัดอันดับแบรนด์ดังใน Sephora จากเทียร์ดีที่สุดไปแย่ที่สุดซึ่งได้แก่เอาเงินฉันไปก็ดีนะถ้าได้บริจาคและแจกแล้วก็ให้จัดหรูนะครับวิดีโอนี้ก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์โดย Sephora หรือว่าแบรนด์ไหนนะครับสกินแคร์ทุกตัวเนี่ยอิงก็เป็นคนซื้อเองหมดเลยถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะครับและถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวอิงย้ายที่นั่งนิดนึงแล้วกันจะได้เผื่อที่ไว้สำหรับเชียร์เมเกอร์นะครับเรามาเริ่มกันที่ Supergoop ก่อนละกันนะครับเป็นแบรนด์กันแดดยอดฮิตจากอเมริกาเลยก่อนอื่นเนี่ยเรื่องราวของเจ้าของ Supergoop คุณฮอลลี่นะครับเป็นแรงบันดาลใจให้อิงมากๆคุณฮอลลี่เนี่ยเขาเคยเป็นครูสอนอนุบาลอยู่นะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนเขาเป็นมะเร็งผิวหนังเขาก็เลยเริ่มหันมาศึกษาแล้วก็เข้าใจถึงความอันตรายของแสง UV เขาพบว่าคนอเมริกัน1 ใน 5เนี่ยเป็นมะเร็งผิวหนังแต่ว่าเด็กๆที่โรงเรียนเนี่ยไม่ใช้ครีมกันแดดกันเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเนื้อมันเหนียวแล้วก็ไม่น่าใช้คุณฮอลลี่เนี่ยเขาก็เลยเริ่มพัฒนาครีมกันแดดที่เนื้อบางเบานะครับโดยที่มีเป้าหมายว่าจะให้เด็กที่โรงเรียนของเขาเนี่ยใช้อิงรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับตั้งแต่ก่อตั้งเลยซึ่งเป็นอะไรที่อิงยกย่องแล้วก็ชื่นชอบมากๆตัวที่อิงชอบที่สุดน่าจะเป็นอันนี้นะครับตัว Unseen Sunscreen SPF 40เพราะเนื้อของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีใสเลยนะครับมันเหมาะสำหรับทุกสีผิวแล้วเบสเนี่ยมันจะเป็นซิลิโคนลื่นๆเงาไม่เหนียวเท่าไหร่นะครับเป็นกันแดดที่อิงรู้สึกว่า innovative แล้วก็แตกต่างมากๆจากตัวอื่นๆนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งตัว Play Everyday Lotion SPF 50เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นครีมที่หนักแล้วก็เยิ้มหน่อยนะครับแต่ว่าเขามีไซส์ใหญ่ที่ใช้แล้วเนี่ยสะใจมากแต่เอาจริงๆนะบอกตรงๆอิงก็คงไม่ซื้อกันแดดพวกนี้ซ้ำอีกแล้วแหละเหตุผลเพราะว่าเขาใช้แต่ฟิลเตอร์กันแดดรุ่นเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเช่น Avo Benzone Octisalate Octocrylene ซึ่งมันมีประสิทธิภาพที่ต่ำกว่าฟิลเตอร์รุ่นใหม่ๆที่ใช้ในกันแดดฝั่งเอเชียแล้วก็ฝั่งยุโรปเพราะว่า FDA หรือว่า อย.อเมริกาเนี่ยเขายังไม่ approve ฟิลเตอร์รุ่นใหม่ๆพวกนั้นให้ใช้ในกันแดดอเมริกันได้นะครับเพราะฉะนั้นแบรนด์ Supergoop เนี่ยอิงขอยกให้เป็นกันแดดที่ดีที่สุดในอเมริกาเลยละกันแต่ก็ชิดซ้ายนะครับเมื่อมาเจอกันแดดเอเชียหรือว่ายุโรปที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เนื้อที่ดีกว่ามากในราคาที่เบากว่าด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอให้อยู่ในเทียร์ก็ดีนะแล้วกันแบรนด์ต่อไปนะคะ Pixi เดี๋ยวขอถอนหายใจทีนึงก่อนอิงว่าเราน่าจะคุ้นเคยกับพวกโทนเนอร์สีของทางแบรนด์เขาเนอะตัว Glow Tonic ที่เป็นโทนเนอร์ AHA ของเขาเนี่ยอิงรู้สึกว่าก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวได้โอเคเลยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษแล้วก็ใส่น้ำหอมแล้วก็สีแต่งเติมมาค่อนข้างเยอะมากแต่อิงว่าตัวอื่นๆในไลน์นั้นน่ะมันน่ากังวลกว่าเยอะเลยอย่างเช่นตัววิตามิน C Tonic อันนี้เนี่ยที่ใช้วิตามิน C สดที่เราเรียกว่า ascorbic acid ซึ่งเป็นตัวที่ทุกคนรู้นะครับแฟนคลับรู้ว่า oxidize หรือว่าเสื่อมสภาพเร็วมากเมื่อโดนแสงทุกวันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมมาไกลมากนะครับในการคิดบรรจุภัณฑ์ทึบเพื่อที่จะพยายามยืดชีวิตของ ascorbic acid ออกไปให้ได้บริษัทมากมายทุ่มเงินเป็นล้านเหรียญเพื่อวิจัยหาส่วนผสมอื่นๆที่มันจะสามารถทำให้ ascorbic acid อยู่ได้นานขึ้นแต่ Pixi ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเลยนะครับเขาเอาน้องใส่มาในขวดใสและยังเคลมว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องความกระจ่างใสได้เช่นเดียวกันนะครับตัว Retinol Tonic เป็นที่รู้กันว่า Retinol เป็นวิตามิน A ช่วยลดริ้วรอยที่เสื่อมสภาพเร็วเมื่อโดนแสงเหมือนกันหรือว่าตัวนี้ล่ะ Retinol Jasmine Cleanser ที่พอพลิกหลังกล่องแล้วเนี่ยพบว่าไม่ได้ใส่ Retinol มาด้วยซ้ำแต่ใส่ Retinol Palmitate ที่เป็นญาติของ Retinol แต่ว่ามีประสิทธิภาพต่ำกว่าและยังอยู่ในขั้นตอนล้างออกนะครับซึ่งอิงคิดว่าหวังผลได้น้อยมากแต่ทางแบรนด์ก็ยังเคลมว่าช่วยกระชับผิวได้เอาอะไรมากระชับสำหรับอิงเนี่ย Pixi เป็นตัวอย่างของแบรนด์ที่ฝ่ายการตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้คุยหรือว่าสื่อสารกับฝ่าย R&D หรือว่าฝ่ายผลิตเลยใครก็ได้สร้างไลน์กลุ่มให้เขาทีแบรนด์นี้ก็ขอ
ยกให้ศัตรูละกันนะครับ ไปกันต่อนะครับแบรนด์ต่อไปก็คือ Ole Henriksen นั่นเองแบรนด์นี้เนี่ยเชื่อไหมว่าอิงเคยทำงานให้ตอนสมัยอยู่ LA ด้วยช่วยคุณโอเล่ออกบูธขายของนะครับเขาเป็นคุณลุงอายุ 70 ที่หน้าเด็กที่สุดที่อิงเคยเจอแล้วเขาก็น่ารักมากเลยนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยอิงเคยไปช่วยเขาเก็บบูธที่งานกุศลแล้วตอนจบงานเนี่ยเขาเดินมาบอกว่าถ้าอันไหนแจกไม่หมดก็ให้อิงเก็บกลับบ้านไปได้เลยนะก็เลยได้ขนเซรั่มทำอะไรโฆษณาพอดีออฟฟิศข้างล่างทำบุญอยู่นะครับ วิดีโอนี้ต้องมีคนดูเยอะแล้วแหละสาธุโอเคนี่คิดถึงไหนละอิงก็เลยได้ขนเซรั่มกลับไปเป็นลังเลยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยก็คิดในใจว่าปีนี้คงมีเงินเก็บเหลือเยอะเลยละสิได้ F ตั๋วโคเชลล่าแล้วแหละแต่เอาตรงๆเลยเนี่ยตอนที่เริ่มใช้บอกเลยว่าไม่ได้ประทับใจนะครับคุณโอเลบอกว่าเอาของฟรีกูไปแล้วยังบ่นอีก เป็นแบรนด์ที่เน้นสารสกัดแล้วก็น้ำหอมกลุ่มส้มหรือว่ากลุ่มซิตรัสมากๆเขาใส่ในผลิตภัณฑ์เกือบทุกตัวของแบรนด์เลยซึ่งบางคนก็อาจจะชอบแต่ว่าใครที่แพ้อย่างอิงเนี่ยก็แปลว่าจะใช้อะไรของแบรนด์ไม่ได้เลยและโดยรวมกลุ่มส้มเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการแพ้สูงอยู่แล้วด้วยยกตัวอย่างเช่นตัว Banana Bright 15% Vitamin C Serum ตัวนี้นะครับที่ดังมากๆเขาใช้อนุพันธ์วิตามิน C ตัว Ethyl Ascorbic Acid ที่อาจจะช่วยลดจุดด่างดำได้แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนได้ด้วยนะครับแต่ว่ามีน้ำหอมน้ำมันหอมระเหยแล้วก็สารสกัดจากกลุ่มส้มอยู่เยอะอิงคิดว่าเขาคงกลัวว่าผู้บริโภคจะคิดว่าไม่มีกลิ่นส้มแปลว่าไม่มีวิตามิน C แปลว่าไม่ได้ผลแต่ความจริงก็คือวิตามิน C มันไม่ได้เกี่ยวกับกลิ่นของส้มเลยวิตามิน C เป็นสารที่เราสามารถสร้างขึ้นมาในห้องแลบได้ไม่ต้องขนส้มมาทั้งสวนเพื่อเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่จำเป็นนะครับเก็บส้มไว้สำหรับตรุษจีนบ้างก็ได้นะครับคุณโอเล่แล้วก็ขอ CC Garnier ในอีเมลนี้ด้วยละกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับอิงก็ขอให้อยู่ในเทียร์บริจาคหรือว่าแจกละกันแบรนด์ต่อไปนะครับเป็นจีของนักธุรกิจโปรดของเราคุณบริฮาน่าเชื่อไหมว่าโควิดดรอปไป3อัลบั้มแล้วแต่ว่าคุณแม่ยังไม่มีให้แฟนคลับสัก1อัลบั้มเลย เขาลอนช์ด้วยสกินแคร์3ตัวนะครับมีตัวโฟมล้างหน้ามีตัวโทนเนอร์ที่เรียกว่า Fat Water นะครับแล้วก็มีกันแดด Hydra Visor ตัวโฟมเนี่ยอิงคิดว่าอ่อนโยนดีนะครับเขาใช้สารทำความสะอาดหรือว่า surfactants กลุ่มเบาๆอย่างเช่น glycinate cocoa amber acetate แล้วก็ betaine ใช้แล้วไม่แห้งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่อิงคิดว่าพิเศษมากนักมันมีกลิ่นของเชอร์รี่แล้วก็มะพร้าวที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นะครับซึ่งมันติดทนนานมากๆด้วยถ้าใครแพ้น้ำหอมเนี่ยอิงก็แนะนำว่าควรจะใช้ความระมัดระวังไว้ก่อนส่วนตัวโทนเนอร์เนี่ยอิงรู้สึกว่าก็ค่อนข้างธรรมดามากเหมือนกันมีไนซินิมายด์ช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะครับแล้วก็มีวิชเชเซลที่อาจจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อิงว่ามันเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ไม่เงาไม่เยิ้มคนผิวมันเนี่ยน่าจะชอบแต่ว่าใส่น้ำหอมมาเยอะนะครับแล้วก็ใส่สีเรดมาด้วยซึ่งบางคนก็อาจจะมีอาการแพ้ส่วนกันแดดก็ไม่ขาวแล้วก็เนื้อบางเบามากแต่ว่าก็ใช้ฟิลเตอร์เก่าๆเหมือนกับ Supergoop เพราะว่าเป็นตัวที่ขายในอเมริกาเหมือนกันอิงก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับโดยรวมอิงก็ชอบแบรนด์ Fenty นะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันอาจจะธรรมดาไปนิดนึงอาจจะเหมาะกับใครที่ยังไม่เคยใช้สกินแคร์มาก่อนแต่ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์สายเนิร์ดแบบเพื่อนๆนะครับหรือว่าใครที่อยู่ในวงการสกินแคร์มานานแล้วสรุปอิงว่าเราควรเลิกซื้อด่วนไม่ใช่เพราะมันไม่ดีนะแต่คุณแม่จะได้กลับมาหารายได้โดยการร้องเพลงแล้วก็ปล่อยอัลบั้มให้พวกเราสักทีขอให้อยู่ในเทียร์ทาได้ละกันต่อไปนะครับแบรนด์ Caudalie เป็นแบรนด์สายธรรมชาติสายคลีนนะครับจุดเด่นก็คือสารสกัดจากองุ่นที่มาจากไร่ของเขาเองที่ฝรั่งเศสที่ได้นำมาวิจัยกับมหาลัย Harvard เพื่อชี้ว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆน่าสนใจดีนะครับแล้วก็ส่วนผสม Active โดยรวมของเขาเนี่ยมันก็ไม่เลวแต่สิ่งที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็คือทำไมแบรนด์สายธรรมชาติแบบนี้เนี่ยจะชอบสร้างภาพว่าสารเคมีน่ากลัวแล้วก็สายธรรมชาติเนี่ยดีกว่าเมื่อไหร่ narrative แบบนี้มันจะสูญพันธุ์ไปสักทีบนเว็บเนี่ยทางแบรนด์เขาโปรโมทว่าไม่ใส่สารเคมีอันตรายอย่าง paraben หรือว่า phenoxyethanol ที่เขาบอกว่าก่อให้เกิดมะเร็งทั้งที่นักเคมีทุกคนรู้ว่าเป็นสารกันบูดที่มีวิจัยเยอะแล้วก็อย.ทั่วโลกชี้ว่าปลอดภัยในปริมาณที่ใส่มาในสกินแคร์หรือว่าตัวนี้แหละครับ mineral oil เขาบอกว่าอันตรายเพราะว่ามาจากอุตสาหกรรม
petrochemical หรือว่าปิโตรเคมีนะครับความจริงคือ mineral oil ต้องผ่านการ purify มาไม่รู้กี่รอบเพื่อให้ได้เกรด USP ถึงจะมาใช้ใน skin care ได้แล้วมันก็ปลอดภัยมากอีกแบรนด์หนึ่งที่ขายใน Sephora ที่ชอบทำการตลาดแนวนี้มากเลยก็คือ Fresh อิงเคยรีวิวมาหลายรอบแล้วนะครับว่าเป็นแบรนด์ที่ anti science มากๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเว็บไซต์ของเขากันแบบเร็วๆแล้วกันเขาบอกว่าเราไม่ใส่ paraben นะครับไม่ใส่ formaldehyde โอเคคุณรู้ใช่ไหมว่าผลไม้ในธรรมชาติเนี่ยก็มี formaldehyde เยอะมากลูกแพร1ลูกเนี่ยมีเยอะกว่าที่เจอใน skin care 1 ขวดเยอะกี่เท่าก็ไม่รู้แล้วอันนั้นคือกินนะครับไม่ใช่ทาไม่มี phthalates โอเค phthalates ตัวที่อันตรายอย.เขาก็ไม่ได้อนุญาตให้ใส่มาอยู่แล้วส่วนตัวที่เขาให้ใส่ก็ผ่านวิจัยมาเยอะมากว่าปลอดภัยไม่มี hydroquinone ตัวนี้อย.ไม่อนุญาตให้ใส่มาอยู่แล้วยังจะต้องทำการตลาดอวดด้วยเหรอว่าตัวเองไม่ได้ใส่มาเพื่อนๆพอเห็นภาพใช่ไหมครับพอเห็นสิ่งที่อิงพยายามจะสื่ออยู่ใช่ไหมว่า clean beauty มันคือการตลาดที่สร้างความกลัวเพื่อขายของทั้งนั้นแหละอิงเข้าใจว่าแบรนด์เดี๋ยวนี้เขาก็ทำกันทั้งนั้นนั่นแหละมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วแต่มันจะมีอยู่บางแบรนด์ที่เขาโปรโมทเยอะซะจนมันกลายเป็น personality ของแบรนด์ไปแล้วอิงก็ถึงจุดที่หมดอารมณ์ที่จะ support แบรนด์พวกนี้แล้วเพราะในมุมมองของอิงเนี่ยเขากำลังเผยแพร่ misinformation หรือว่าบิดเบือนความจริงเพราะรู้ว่าความกลัวเป็นอะไรที่จูงใจให้ผู้บริโภคมาซื้อของเขาได้เพราะฉะนั้นทั้ง Caudalie แล้วก็ Fresh เนี่ยอิงขอให้อยู่ในเทียร์บริจาคแล้วก็แจกทั้งคู่เลยละกันเพราะว่าการตลาดเนี่ยไม่ผ่านนะครับแบรนด์ต่อไป Tatcha นะครับเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเหมือนกัน founder ของแบรนด์คุณ Vicky Tsai เนี่ยสมัยก่อนเขาเคยทำงานอยู่ P&G นะครับแล้วก็ได้ดูแลแบรนด์ SK2 เป็นงานที่เขาบอกว่าต้องทดลองสกินแคร์ของตัวเองแล้วก็ counter brand คู่แข่งเนี่ยเยอะมากเลยจนสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงล่ะหน้าแหกเลยนะครับแล้วก็เป็น acute dermatitis ใช้เวลารักษาหลายปีเลยในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปญี่ปุ่นแล้วก็ได้แรงบันดาลใจสร้างแบรนด์สกินแคร์เพื่อกู้ผิวตัวเองโดยใช้ส่วนผสมธรรมชาติที่เกชาเขาใช้เพื่อบำรุงผิวกันนะครับเก๋มากแต่ว่าเดี๋ยวนะพออิงลองนึกไปนึกมาเนี่ยเรื่องราวมันค่อนข้างย้อนแย้งกันนิดหนึ่งหรือเปล่าเขาได้ acute dermatitis มาจากการใช้ counter brand ราคาสูงที่มีน้ำหอมเยอะๆแต่กับแก้ปัญหาโดยการสร้าง skincare counter brand ราคาแพงที่มีน้ำหอมเยอะๆSomething's not adding up here อิงก็มีหลายผลิตภัณฑ์ที่ชอบจากแบรนด์นี้นะครับอย่างเช่นตัว water cream แล้วก็มีตัว rice wash อันนี้นะครับที่ได้รางวัล best cleanser ประจำปี 2021 ในหมวดราคาสูงของอิงด้วยนะครับโดยรวมเนี่ยเป็นแบรนด์ที่อิงคิดว่าทำเนื้อได้ดีแบบยอดเยี่ยมทุกตัวเลยส่วนผสมฮีโร่ของทางแบรนด์ที่เขาเรียกว่า Hadasei 3 นะครับซึ่งประกอบไปด้วยข้าวสาหร่ายแล้วก็ชาเขียวหมักเนี่ยก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากแต่ยังไงก็ตามอิงก็คิดว่าเป็นแบรนด์ที่ราคาสูงเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เหมาะกับผิวแพ้ง่ายแน่นอนแบรนด์นี้ก็ขอให้อยู่ในทาได้ละกันโอเคต่อไปนะครับ Mario Badescu เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่อิงมีประวัติส่วนตัวมาเล่าให้ฟังเหมือนกันช่วงปีหนึ่งตอนที่อิงอยู่นิวยอร์กเนี่ยอิงก็เป็นสิวหนักมากก็เลยไปที่คลินิกของคุณ Mario Badescu นี่แหละตอนนั้นยังไม่เป็นที่รู้จักเลยนะครับยังไม่ได้วางขายใน Sephora เลยด้วยซ้ำที่คลินิกเนี่ยเขาก็ให้ตัวล้างหน้าสำหรับสิวแล้วก็ตัว drying lotion มาให้อิงใช้เป็นสูตรที่อิงจะไม่มีวันแนะนำทุกวันนี้แต่ตอนนั้นอิงยังอ่านส่วนผสมแล้วก็ใช้สกินแคร์ไม่เป็นจำได้ว่าเกราะป้องกันผิวพังผิวแห้งแล้วก็แสบสิวหนักกว่าเดิมอีกพอกลับมาไทยช่วงปิดเทอมเนี่ยคุณหมอที่สมิติเวชบอกว่าให้หยุดใช้ด่วนก็เลยบอกลาแบรนด์นั้นไปนานมากนะครับจนเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเพิ่งรู้ว่าเขามาวางขายใน Sephora มีตัวที่เป็น facial mist กลิ่นกุหลาบที่ฮิตมากก็เลยไปซื้อมาลองดูนะครับแล้วก็ผิดหวังแบบเป็นความรู้สึกเดจาวูมากๆรู้สึกเหมือนฉีดน้ำหอมแล้วก็สีที่เหนียวมากแล้วครับลงไปบนหน้าสรุปคือเป็นแบรนด์ที่ไม่ถูกชะตากับอิงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับขอให้อยู่ในเทียร์ให้ศัตรูไปเลยแบรนด์ต่อไป The Inky List จริงๆอิงเคยจัดอันดับแบรนด์นี้ไปในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นหนึ่งในแบรนด์สกินแคร์โปรดของอิงเลยเพราะอิงรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่เรียบง่ายตรงไปตรงมาแล้วก็ราคาดีที่สุดใน Sephora แล้วตอนแรกเนี่ยอิงนึกว่าเป็นแบรนด์ที่เรียนแบบ The Ordinary ด้วยคอนเซปต์การชูส่วนผสม Active 1 ตัวแต่ว่าพอได้ลองใช้แล้วก็ศึกษาส่วนผสมดูเนี่ยอิงรู้สึกว่าหลายๆตัวเขาทำได้ดีกว่า The Ordinary ซะอีกมีส่วนผสม
รองที่ช่วยสนับสนุนหรือว่า support active หลักที่เยอะกว่ามีเนื้อที่น่าใช้กว่าแล้วก็โดยรวมเนี่ยรู้สึกว่าได้ผ่านกระบวนการคิดมาเยอะกว่า The Ordinary จริงๆตั้งแต่ใช้มาหลายตัวมากเลยเนี่ยยังไม่เจอตัวไหนที่ผิดหวังเลยนะครับขอไม่พูดเยอะละกันถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ย้อนไปดูวิดีโอเก่าๆของอิงได้นะครับแล้วก็ขอให้อยู่ในเทียร์เอาเงินไปเลยเอาละครับแล้วนี่ก็คือ ranking ของเราในวันนี้เพื่อนๆเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยกับตัวไหนบ้างก็มาแชร์ให้อิงดูใน comment section ด้านล่างได้นะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด like แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะครับมันก็จะช่วยอิงได้เยอะเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า